ทีมงานช่างเหนือเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวไปฟอลโล่สับให้ดีนะสับดีๆนะโอ้โหไปลูกขาพี่ก็ได้ลูกขาพี่ก็ได้ลูกขาเนี่ยแล้วกูให้เขาลูกขามึงไม่ดูไม่จับเขาเจ็บเท่มือไว้แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่มีคนใช้ที่บ้านสวยมากๆให้กับช่างเหลิมนะครับเริ่มซาวอยู่นะครับพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วชูมือมีเทปไหมเดี๋ยวเขาดูเทปหน่อยว่าใหญ่พอจะทำงานไหมวันนี้ครับวันที่19 มกราคมนะครับเป็นการวันเกิดของช่างเหลิมนะครับจากร้านเหลิมซาวนะครับลำโพง LSA สุขสันต์วันเกิดนะครับครับพี่เบิร์ดเดย์สำหรับท่านเกิดนะครับช่างเหลิมร่ำรวยมีกำลังสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เฮงๆตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับโอเคกลับมาถึงร้านนะครับนี่ก็พายจะเคยทำที่ก็ตามไม่ยากที่ป้านาอาทุกท่านนะครับร่วมชมนะครับวันนี้กับผู้เสียงสายบุญนะครับเรารายได้ที่เราได้ทั้งหมดเราจะไปมอบให้กับโรงเรียนสาพันธ์อ่างทองนะครับอำเภอพนัสพัฒนานิคมนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับให้กับคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านนะครับคุณพี่เอเจหมีเวทไวท์โมดิฟายครับกับคุณเสียท็อป35 ดาราโชว์คุณหานทีพีแอนด์ซาวด์นะครับคุณตาแจ็คเป็นซิ่งนะครับคุณเป็นอะไรซิ่งนะครับมีครอบสินค้าลูกประมูลนะครับก็ต่อซิ่งสหายสายบุญไทยแลนด์นะครับคุณเป็นงานซับเจริญเราต้องสอบทำดีคาร์ดิโองานคาร์ดิโอผู้สาย7นะครับคุณเสี่ยพรชัยองค์หลวงถลุงทองนะครับสุพรรณบุรีตูเจริญซาปักน้ำนะครับช่างติ๊กซาวนนทบุรีขอบคุณนะครับเป็นทางดิบนะครับจำหน่ายแบตเตอรี่บนเยอะกับคุณมันจะไม่ได้ซิ่งนะครับอันมีงานซาวดำเนินขอบคุณงานเฉลิมซาวนะครับวัดพันธุ์ร้านบอยลพบุรีนะครับคุณเป็นมันจากยากุซ่า
การเกษตรโพธารามราชบุรีขอบคุณเสือเจหมูซิ่งนะครับแล้วก็ช่างหนุ่ยครับแกะแม่พิมพ์ขอบคุณด้วยนะครับบอกนะครับรายได้ในวันนี้เราจะมอบให้กับทางโรงเรียนสร้างบ้านอ่างทองนะครับคุณหนองบัวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับกับเครื่องสายมือวันนี้ท่านนะครับอันนี้ขาดไม่ได้วันนี้ขอบคุณสถานที่นะครับบอกคุณย่าเลยครับคุณด้วยนะสถานที่จัดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการความยิ่งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ขอบคุณเวทีแสงสีเสียงนี้ด้วยนะครับบอกเลยไม่ธรรมดาจริงๆเวทีไลท์แอนด์ซาวด์คุณนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกแบรนด์ด้วยนะครับประกาศให้เรื่อยๆว่ามีใครบ้างนะครับขอบคุณนะครับส่งไฟผมก็วันที่สองอยู่กับผมที่ชัยดีเจราชบุรีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากไปด้วยครับอยากได้ซิงซิโมนะครับแบตเตอรี่แมคโครและซิงเซียมีFMออดิโอแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ขอบคุณครับที่ชอบสาย4นะครับ BTS Audio สาย4ขอบคุณนะครับ
บนเขารถสาวเสียบสาวคอนเซ็ปต์ด้วยนะครับต้องการสมุดสาวทองคุณจะชิมนะครับสุวรรณมอเตอร์นะครับขอบคุณนะครับเรื่องสุวรรณสาวเอสเอไอดอลเอสพีอาร์ขอบคุณนะครับทีมงาน BTS พอร์ตสายสี่ครับขอบคุณครับเป็นมาสุวรรณจีน่าขอบคุณนะครับ NPK ชาออดิโอนะครับแสงหมื่นตู้ขอบคุณทั้งแสงด้วยนะครับขอบคุณนะครับมาตาสาวเยอะขอบคุณคุณผู้ชายนะครับเจมอนฟาร์คณะสิทธิ์คุณสุดยอดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสองกสิกรที่เป็นอะไรนะครับเวลาการเอาไว้ก็กินน้ำดี
เป็นงานซับเจริญต่อรถสายแล้วสนับสนุนเพื่อให้ทุกคนเลยเอาทีทีแล้วเจ้าไอ้ใส่พวกยักษ์ไม่พลังตายกันอย่าเอาเดี๋ยวเลยฝาก
อย่าล้มกันไม่ต้องหาครับผมเป็นบอดทุกคนครับผมวันนี้ครับเสียงมาเตือนร้านเราครับตัวเอง SCB ส่งเข้าประกวดนะครับร้านเราสุพรรณบุรีขอบคุณครับ SCB ส่งเข้าประกวดขอบคุณครับบอกเจ้าของร้านเลยนะเดี๋ยวเข้าน้ำขวามือนี่ล้างไข่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวไปส่งคนละนี้เป็นเรือข้ามไข่ให้ร้านเราสุพรรณบุรีผมบอกพี่ก็ด้วยนะขอบคุณนะผมเจ้า2.52.827นะครับตัวแทนจังหวัดไม่เก่งแต่เล่นไฟเยอะพี่จากค่ายชีวันมอเตอร์ขอบคุณครับตอนนี้แถวแถวของเราด้วยนะชัวร์พาวซาวด์คอนเซ็ปต์นะครับขอบคุณช่างต้มแรงดังสั่งได้ขอบคุณนะครับวันที่ช่างต้มกับประกาศวันที่กระเพื่อขอบคุณนะแรงดังได้จากช่างต้มชัวร์พาวซาวด์คอนเซ็ปต์นะครับวันเพชรทูโหได้ยินใจคุณเลยได้ว่ามันได้ผัวได้นะได้ผัวเป็นช่างไฟก็ดีนะอยากรู้จริงว่าไฟดูดกับกระเทยดูดอะไรแรงกว่ากันเรื่องนี้ถามช่างแป้งเอ๋ทำอะไร
นมประชาชนตีปากล่างเลยขอดูเรียบร้อยอย่ายุ่งเลยชนะเลยครับพระรามสองชาแรในตำนานอันดับหนึ่งถุงลมแต่ต่อเกียวชกอัพทุกชนิดเลยนะชาแรพระรามสองครับเรือชกอัพเรืออะไรนะทั้งหมดนะเสียชัยกูหาอะไรใหญ่เลยดูดีแล้วแหละนักเตะที่ขอให้จบเร็วๆเลยก็ได้โอ้โหคนที่สภาพนะถ้ามีอะไรกันนะได้อย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องรับปากข้ามหัวนมไม่ได้เดี๋ยวนมออกข้างเสือเสื้อสมองอะไรครับว้าวเสื้อผักต้องเราไม่ได้เราคุกเยี่ยมมาแล้วก็เราคุกนอนว้าวเสื้อ
กินแป๊บซี่ก็ลิ้นพันได้เมานมน้องสองคนแล้วนะมาดูแดดพารา2 เม็ดผ่านกันแล้วสาวโสดเสื้อชมพูว่าไงคะสมัครไปจ้าเราไม่มีลมมาชอบผมโอ้อยากกินตีนแล้วไปเปิดโรงพยาบาลไอ้สัสโอ้ยแม่อยากกินตีนมาอยากโดนตีนแล้วไปเปิดโรงพยาบาลผู้หญิงชายสัสอยากกินตีนวะเลิกงานเราไป35หรอกไปแม่งมาแล้วก็ตลกบินพี่ท็อปแล้วพี่เอกนะเอกไม่ใช่เอกนะเอกนะวันนี้อยู่4 รอบนะครับเราสวัสดีทุกอย่างเป็นที่คอลลาเจนฟาร์มตรงนี้ครับเปิด10 นาทีก็จะได้เดินต่อเลยครับต่อไปนี้นะครับ
แล้วเราก็สับผ้านะครับสับผ้าสับผ้านะครับนะครับขอบคุณสาวสวยในเบรกนี้อยากให้น้องๆได้พักกันสักครู่นะครับจะใช้หนึ่งเพลงนะครับ